nervous system เนี่ยผมก็ได้แบ่งออกเป็น3พาร์ทด้วยกันก็คือเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนิวรอน synapse แล้วก็ signaling เป็นเซลล์ประสาทการถ่ายทอดสัญญาณประสาทแล้วก็ synapse เรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่อง nervous system เรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่อง sensory system เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมการทำงานของระบบประสาทกันก่อนนะครับในรูปนี้ระบบประสาทหลักๆเลยก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นตัวเซลล์เนาะเราเรียนเรื่องเนื้อเยื่อประสาทแล้ว nervous tissue ใช่ไหมครับ nervous tissue ก็จะประกอบไปด้วยนิวรอนแล้วก็เกลียเซลล์ใช่ไหมครับเซลล์2ชนิดเนาะเราทำแลบไปแล้วด้วยซึ่งเซลล์ประสาทเวลามันทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีการซีแนปหมายถึงเซลล์ประสาท2เซลล์ที่มันมาซีแนปกันแล้วก็มีการถ่ายทอดสัญญาณประสาทไปตามเซลล์ประสาทส่วนที่2ก็คือ nervous system เนาะตัวเซลล์ประสาทเนี่ยมันก็จะถ่ายทอดสัญญาณประสาทแล้วก็ส่งไปยังระบบประสาทส่วนกลางใช่ไหมซึ่งประกอบไปด้วยสมองกับไขสันหลังเนาะเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้เราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ anatomy ของสมองไขสันหลังแล้วก็เส้นประสาทระบบประสาทที่เป็น autonomic nervous system นะครับสุดท้ายก็จะเป็น sensory system โอเคเนาะ sensory system เนี่ยเปรียบเสมือนตัวรับสัญญาณนะครับตัวเราเนาะจะรับรู้สิ่งแวดล้อมภายนอกที่อยู่นอกตัวเราเนี่ยได้โดยระบบรับสัมผัสใช่ไหมครับหรือว่า sensory system เนาะยกตัวอย่างเช่นมือที่เราสัมผัสการรับรู้ตาหูจมูกเหล่านี้ก็จะเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับ sensory system ถ้าเราเอาสมองนะครับเซลล์สมองเนี่ยตัดมาชิ้นส่วนของสมองมาส่องดูใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับหลักๆเราจะพบเซลล์2ชนิดเนาะได้แก่นิวรอนเซลล์ประสาทกับเกลียวเซลล์หรือว่านิวโรเกลียเนาะ supportive cell เซลล์ประสาทลักษณะของมันก็คือจะประกอบไปด้วยเซลล์บอดี้เนาะแล้วก็มีโปรเซสแตกกิ่งก้านออกไปนะครับก็ประกอบไปด้วยเดนไรต์แอ็กซอนเนาะส่วนเกลียเซลล์ก็จะมีขนาดเล็กกว่าแต่ว่ามันจะมีจำนวนมากกว่าแต่ว่าโปรเซสของมันเนี่ยจะแตกต่างจากเซลล์ประสาทก็คือมันจะไม่มีเดนไรต์กับแอ็กซอนส่วนเซลล์ประสาทเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่าในรูปนี้ก็จะแสดงให้เห็นโครงสร้างของเซลล์ประสาทนะครับเป็นลักษณะจุลกายวิภาคศาสตร์ของเซลล์ประสาทนี่ก็จะเป็นรูปการ์ตูนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ไปย้อมดังที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับว่าเซลล์ประสาทจะประกอบไปด้วย2ส่วนที่เป็นเซลล์บอดี้เนาะหรือจะเรียกว่าโซมาหรือเพริคาริออนเซลล์บอดี้คือตำแหน่งเป็นที่อยู่ของนิวเคลียสกับไซโทโซลส่วนใหญ่นะครับไซโตพลาซึมเนาะฉะนั้นเซลล์ประสาทลักษณะของมันจะมีนิวเคลียสขนาดใหญ่แล้วก็มีลักษณะเป็นยูโครมาตินจำได้ไหมยูโครมาตินคืออะไรอันนี้คือนิวเคลียสเนาะยูโครมาตินก็คือโครมาตินที่ไม่ได้ขดแน่นกันนะครับมันก็จะเป็นโครมาตินที่เป็นเส้นใยโครมาตินที่คลายกันเพราะว่าตัวเซลล์ประสาทเนี่ยมันต้องมีการสังเคราะห์โปรตีนตลอดเวลานะครับเราก็จะเห็นนิวคลีโอลัสชัดเจนเนาะเพราะว่าเซลล์ประสาทมันเป็นเซลล์ที่แอคทีฟมันต้องมีกระบวนการ transcription translation ตลอดเวลาเพื่อสร้างโปรตีนซึ่งไอ้เจ้าโปรตีนเนี่ยมันก็คือสารสื่อประสาทหรือว่า neurotransmitter นั่นเองลักษณะสำคัญอีกอันนึงของเซลล์ประสาทก็คือถ้าเราย้อมดูชัดๆนะครับถ้าเราย้อมด้วยสีพิเศษเนาะเรียกว่า Crasil Violet นะครับลองไป Google ดูเนาะ Crasil Violet C R E S L Y แล้วก็ Violet V V I O L E T นะครับสีชนิดนี้เวลาเราเอาเซลล์ประสาทไปย้อมนะครับจะเห็นว่ามันในไซโตพลาซึมเนาะในส่วนที่เป็นไซโตพลาซึมของนิวรอนตรงบริเวณเซลล์บอดี้เนี่ยจะพบว่ามันจะมีก้อนตะปุ่มตะป่ำลอยอยู่เนาะติดสีน้ำเงินเข้มนะครับเราจะเรียกก้อนนี้ว่า Niso body เนาะเป็นchromophilic substance นะครับจริงๆแล้วนะไอ้เจ้า Niso body มันก็คือส่วนของ RER หรือว่า rough endoplasmic reticulum นะครับเพราะว่าเซลล์ประสาทเราบอกแล้วตะกี้มันแอคทีฟมันสร้างโปรตีนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไอ้เจ้า Golgi complexไอ้เจ้า RER นะครับมันก็จะต้อง
สร้างเนาะมันก็จะฟอร์มเป็นกระจุกเราเวลาย้อมมันก็จะติดสีเข้มเนาะเราเรียกว่า Niso body เนาะอันนี้มันก็ใช้ในการจำแนกชนิดของเเซลล์ประสาทออกจากเซลล์อื่นๆได้นะครับส่วนถัดไปนะครับก็คือส่วนที่เรียกว่าเซลล์โปรเซสหรือว่าแขนงที่มันแตกแขนงออกจากเซลล์บอดี้ก็จะจำแนกได้เป็น2กลุ่มหลักๆก็คือเดนไดรต์กับแอ็กซอนโอเคเนาะอันนี้เดนไดรต์นะครับลักษณะสำคัญของเดนไดรต์ก็คือมันจะมีจำนวนมากกว่านะแล้วก็แขนงจะสั้นกว่านะครับในขณะที่แอ็กซอนนะจะยาวกว่าแล้วก็จะมีแค่แขนงเดียวนะครับจริงๆมันก็แยกยากเหมือนกันภายใต้กล้องจุลทรรศน์ถ้าเราย้อมไม่ดีเราจะมองไม่เห็นแขนงแอ็กซอนแต่ว่าเราจะสังเกตเห็นตรงตำแหน่งหนึ่งนะครับตรงตำแหน่งที่เรียกว่าแอ็กซอนฮิล็อกเนาะตรงที่เป็นทริกเกอร์โซนว่าแอ็กซอนฮิล็อกตรงนี้นะครับตรงบริเวณที่ส่วนเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะที่มันเชื่อมต่อระหว่างเซลล์บอดี้กับแอ็กซอนตรงตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีพวกออร์แกเนลไม่ค่อยมีนิโซบอดี้เนาะเราจะเห็นเป็นบริเวณใสๆนะครับแตกต่างจากตำแหน่งที่เป็นเดนไดรต์อื่นๆนะครับมันจะใสกว่าตรงตำแหน่งแอ็กซอนฮิล็อกตรงนี้นะครับจะเป็นหรือว่าตรง initial segment เนี่ยจะเป็นตำแหน่งแรกที่เกิด action potential เดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไปนะครับว่า action potential มันคืออะไรโอเคเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูใต้กล้องจุลทรรศน์เนาะถ้าเราเจอตำแหน่ง axon hillock หรือว่า initial segment แขนงที่ต่อจาก axon hillock มันก็คือ axon นั่นเองอันนี้เราก็จะแบ่งโครงสร้างของเซลล์ประสาทออกเป็นส่วนๆนะครับผมแบ่งเป็นส่วนนี้ส่วนของ dendrite นะครับเป็นส่วนที่ทำหน้าที่เราจะแบ่งตะกี้เราแบ่ง anatomy ตาม anatomy ใช่ไหมของเซลล์อันนี้เราจะแบ่งตามหน้าที่ของมันเนาะส่วนแรกเรียกว่า signal reception นะครับนั่นก็จะเป็นส่วนที่มันจะรับ input เนาะ input จากเซลล์ประสาทเซลล์หนึ่งเข้ามานะครับส่วนถัดไป signal integration ตำแหน่งที่เป็นเซลล์บอดี้หมายถึงว่าเซลล์ประสาทอันหนึ่งเนาะมันก็จะมี input จากเซลล์ประสาทหลายอันที่1อันที่2อันที่3อันที่4เซลล์ประสาทหลายๆอันที่ส่ง input มามันก็จะส่งสัญญาณมันไม่เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นตัวเซลล์บอดี้เนี่ยตำแหน่งที่เป็นเซลล์บอดี้มันต้องทำการประมวลหรือว่า integrate ว่าประมวลผลใช่ไหมแล้วก็พอประมวลเสร็จก็จะส่งต่อไปยัง axon โดยผ่านตำแหน่งแรกก็คือ axon hillock เนาะถัดไปก็จะเป็น initial segment initial segment นี่ก็จะเป็นตำแหน่งแรกที่เกิด action potential ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันประมวลแล้วถึงค่า threshold นะครับเดี๋ยวผมจะพูดเนาะว่า threshold คืออะไรมันก็จะเกิด action potential action potential ก็จะนำส่งทอดสัญญาณต่อไปนะครับตาม axon เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่า signal transduction โอเคเนาะพอมาถึงตรงปลาย axon ที่เป็น axon terminal นะครับตรงปลาย axon terminal เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นตุ่มๆนะครับเรียกว่า terminal bottom นะครับอันนี้ก็จะเป็นตุ่มๆเนาะฉะนั้น axon terminal แต่ละอันมันก็จะไป synapse นะครับเนี่ยปลายของ axon ตัวนี้มันไป synapse กับ dendrite ของเซลล์ประสาทตัวถัดไปนะครับแล้วมันก็จะส่งต่อสัญญาณจะมีกระบวนการส่งต่อสัญญาณประสาทไปยังเซลล์ประสาทถัดไปเราเรียกว่า signal transduction โดยเซลล์ประสาทอันนี้เนาะที่อยู่ก่อน synaptic เราจะเรียกว่า pre synaptic neuron นะครับเซลล์ประสาท pre synapse ส่วนเซลล์ประสาทถัดไปจะเรียกว่า post synaptic neuron โอเคนะครับอันนี้คือภาพรวมเนาะอธิบายในแง่ของโครงสร้างประกอบด้วยเซลล์บอดี้กับเซลล์dendrite axon ไปดูการทำงานก็จะแบ่งได้เป็น signal reception integration conduction แล้วก็ transmission เนาะเราพูดถึงเซลล์ประสาทเรียบร้อยแล้วเรารู้จักแล้วเซลล์ประสาทรู้จักส่วนต่างๆของเซลล์ประสาทแล้วนะครับต่อไปก็จะพูดถึงการ synapse เนาะฉะนั้นดังที่ผมพูดตะกี้นะครับตัวของ pre-synaptic neuron เนาะมันก็จะมา synapse กับ post-synaptic neuron
ถ้าเราขยายตรงบริเวณ synaptic terminal ตรงปลายประสาทปลายแอ็กซอนเนี่ยขยายดูปรากฏว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เชื่อมต่อกันนะมันไม่ได้ต่อกันมีช่องนะครับมันจะมีช่องว่างเนาะระหว่างแต่ละเซลล์synaptic terminal อันนี้นะครับกับpost synaptic neuron ถัดไปมันจะมีช่องว่างแคบๆอยู่เรียกว่า synaptic cleft เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่ามันคืออะไรเนาะทีนี้ synapse นะครับในสิ่งมีชีวิตเนาะจะแบ่งได้เป็น2แบบหลักๆแบบแรกเรียกว่า electrical synapse เนาะถ้าเรามาสังเกตดูอันนี้ axon terminal ของ presynaptic neuron เนี่ยกับส่วนของ dendrite หรือว่า cell body ของ postsynaptic neuron เนี่ยมันมีช่องเนาะมันมีโปรตีนที่เป็นช่องเชื่อมต่อกันนะไอโปรตีนตัวนี้ก็คือ gap junction นะครับมันเป็นทางผ่านของไอออนเพราะฉะนั้นเซลล์นี้สามารถส่งต่อไอออนจาก presynaptic neuron มายัง postsynaptic neuron โดยตรงไฟฟ้าก็จะไหลผ่านมาได้โดยตรงนะครับเราก็เลยเรียกว่า electrical synapse เนาะส่วนแบบที่2นะมันไม่ได้เชื่อมต่อกันโดยตรงนะครับมันจะมีช่องว่างอยู่นะเป็น synaptic cleft แต่การส่งต่อสัญญาณประสาทจะผ่านสารเคมีที่มีชื่อว่า neurotransmitter นะครับฉะนั้น neurotransmitter ที่อยู่ในถุงจะเป็นโปรตีนเนาะมันก็อยู่ในถุง vesicle พอจะส่งต่อไปยังเซลล์ postsynaptic neuron มันก็จะเกิดกระบวนการ exocytosis แล้ว neurotransmitter ก็จะไปจับกับ receptor ที่อยู่บน postsynaptic neuron แล้วก็กระตุ้นให้เกิดไฟฟ้าเนาะหรือว่า action potential ใน postsynaptic neuron ถัดไปฉะนั้นอันนี้เนื่องจากมันใช้สารเคมีในการส่งต่อสัญญาณหรือว่าในการ transmit สัญญาณเราก็จะเรียกsynapse แบบนี้ว่า chemical synapse นะครับโดยในสัตว์มีกระดูกสันหลังแล้วก็โดยเฉพาะในคนใน mammal เนี่ยเราจะพบ chemical synapse เป็นหลักนะเราจะไม่พบ electrical synapse electrical synapse เราจะพบในสัตว์ชั้นต่ำนะครับทีนี้ลองไปจินตนาการดูว่ามันข้อดีของ electrical chemical synapse มันต้องมีข้อดีกว่าใช่ไหมเมื่อเทียบกับ electrical synapse เพราะว่ามัน advanced กว่าแล้วก็เจอในสัตว์ชั้นสูงโดยปกติเราจะพูดถึงการ synapse ระหว่างเซลล์ประสาทกับเซลล์ประสาท presynaptic synapse กับ postsynaptic neuron ใช่ไหมครับแต่ว่าเซลล์ประสาทมันสามารถไป synapse กับเนื้อเยื่ออื่นๆได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเซลล์ประสาทที่เป็นมอเตอร์นิวรอนเนาะมันจะต้องไปสั่งการกล้ามเนื้อนะครับมันก็จะไปซิแนปกับส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อเนาะลักษณะการซิแนปเนี่ยจะเรียกว่า neuromuscular junction หรือ neuroglandular synapse นะครับเซลล์ประสาทบางชนิดนะครับมันก็จะไปซิแนปกับต่อมนะครับเพื่อให้หลั่งสารสื่อประสาทใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นเซลล์ประสาทของระบบประสาทซิมพาเทติกนะครับมันจะยื่นแขนงไปกระตุ้นต่อมหมวกไตนะครับให้หลั่งฮอร์โมนอิพิเนฟรินหรือว่าอะดรีนาลีน